วัสดีกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับช่องมิลลีเพย์นะครับผมนะครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนทำเฟรนช์ฟรายกันนะครับผมนะครับก็เฟรนช์ฟรายเนี่ยทำมันฝรั่งครับขั้นแรกก็เนี่ยเอาเฟรนช์ฟรายไปปอกครับแล้วก็หั่นได้เป็นชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ยเห็นไหมอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอาไปล้างนะครับวิธีล้างก็ใส่ตักน้ำมาแล้วก็ใส่เกลือนะครับใส่เกลือนะครับล้าง2-3น้ำก่อนนะครับแล้วก็ใส่เกลือแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วขั้นตอนต่อไปก็เอามันจะเป็นอย่างนี้ครับก็ใช้กระดาษทิชชู่หรือผ้าก็ได้ครับเช็ดทีละชิ้นครับเดี๋ยวผมก็จะทำเช็ดเลยนะครับทำการเช็ดถูไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการเช็ดนะครับผมไม่ใช้ผ้าเนาะกระดาษทิชชู่มันเปียกครับมันแบบเวลามันโดนอะไรเปียกๆมันก็จะติดผมก็เลยใช้ผ้ามันเร็วทีละชิ้นนะครับเราต้องใจเย็นครับเราใจร้อนไม่ได้ครับเดี๋ยวเราก็จะทำคลิปกินเลยนะครับต่อไปเราจะทำคลิปกินเดี๋ยวมีสอนทำไก่ทอดด้วยนะไก่ทอด KFC อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมว่าจะตัดไปตอนเสร็จเลยนะครับก็นี่ครับใส่แป้งหลังจากเราเช็ดเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวหลังจากเราเช็ดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะใส่แป้งนะครับถ้าเกิดอยากให้มันกรอบแป้งทอดกรอบนะแป้งทอดกรอบนานนะแล้วก็จะทอดใส่ก็เยอะๆนะครับใส่ให้พอแบบเป็นไฟแบบมีแป้งเป็นไฟใส่ลงไปเลยใส่แล้วก็เอามือคลุกนะไม่ต้องพอแบบให้มันชุบแป้งนะให้มันแบบเข้ากับแป้งเพื่อทำให้มันกรอบนะครับเดี๋ยวโอ้เลอะไหมครับนี่เราใส่แป้งนี้นะต้องใส่นะถ้าเกิดอยากให้มันกรอบใส่เลย หลังจากเราคลุกเสร็จแล้วเนาะมันก็จะเป็นประมาณนี้นี่ครับเราก็คลุกเสร็จแล้วโอ๊ยคลุกได้ก็ประมาณนี้เราต้องใส่แป้งให้พอประมาณมันจะออกมาประมาณนี้ครับพออย่างนี้ก็เสร็จแล้วก็ไปทอดเลยเดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ทอดเสร็จแล้วนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะราดซอสอีกนะ
นี่ไงเดี๋ยวเราจะมากินนะร้านไก่ทอดก็ร้านไก่ทอดเถอะอร่อยก็คลิปนี้ก็มาสอนทำเป็นไฟล์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อติดตาม